สุขภาพจิตของนักศึกษาบุคลากรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุนทรนารีเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและสามารถประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการดูแลบุคลากรและนักศึกษาผมไปฟังท่านบรรยายก่อนหน้านี้แล้วนะฮะที่บรรยายให้กับบรรดาบุคลากรมศนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตทีมงานด้านนู้นน่าจะเป็นสำนักวิชาแพทย์นะฮะที่อาจจะมีสเต็กโฮลเดอร์ที่เกี่ยวข้องมากหน่อยวิศวะนี้เขามีเยอะแต่เรทอัตราเขาไม่เยอะ